สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันที่มันอากาศเหงายังไงก็ไม่รู้นะคะที่เยอรมันในฝนตกนะคะแล้วก็มืดมากแล้วนะคะหนาวมากนะคะแอลก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูสุดฮิตกันดีกว่านะคะเพราะว่าเปิด YouTube ขึ้นมานะคะเจอเมนูนี้เต็มไปหมดเลยนะคะเขาเรียกว่าโกโก้หนึบนะคะแอลก็เลยดูที่บ้านนะคะบังเอิญว่ามีส่วนผสมที่เขาใช้พอดีนะคะมีตัวนี้เป็นนมข้นหวานนะคะมีนมข้นหวานแล้วก็มีผงโกโก้นะคะผงโกโก้นี่แอลใช้เป็นตัวนี้อยู่นะคะมีนมข้นหวานแล้วก็ผงโกโก้คือมันมีแค่2ส่วนประกอบนะคะแอลก็อยากรู้แหละว่ามันจะอร่อยเหมือนที่เขาพูดกันหรือเปล่านะคะเพราะว่ามีคนทำเยอะมากนะคะอัตราส่วนนี้แอลใช้สัดส่วนง่ายๆเลยนะคะก็คือนมข้นหวานเนี่ยประมาณ2 ส่วนนะคะแล้วก็ตัวโกโก้1 ส่วนนะคะอัตราส่วนก็คือ2 ต่อ 1นะแอลคิดว่าตรงนี้อาจจะปรับได้นะคะถ้าเกิดสมมุติว่าใครชอบหวานมากหวานน้อยตรงนี้อาจจะปรับได้นะแต่ว่าเดี๋ยวแอลทำแบบ2 ต่อ 1แล้วกันนะคะก็คือนมข้นหวานตัวนี้นะแอลเอาไปอุ่นนะคะอุ่นนมข้นหวานนะคะในเตาบนเตานิดนึงนะคะคือว่าให้มันร้อนแหละนะเพราะว่าโกโก้มันจะได้ละลายเร็วตัวนี้นะคะแอลเอานมข้นหวานไปอุ่นแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยง่ายๆนะคะก็แค่ก็กรองตัวโกโก้ลงไปนะแล้วก็คนแล้วก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูโกโก้นี้ก็คือเป็นประมาณนี้แหละนี่ค่ะคือการที่เรากรองการที่เราร่อนนะคะมันจะทำให้เนื้อเนียนนะคะเพราะว่าโกโก้บางทีมันก็จะผสมกันเป็นก้อนใช่ไหมคะก็เดี๋ยวเราคนช่วงที่คนไปด้วยนะคะคนไปด้วยโอเคจริงๆแล้วแอลก็ร่อนมาแล้วนะคะโกโก้ร่อนมาแล้วก็
จากนั้นนะคะก็เอาไปใส่ตู้เย็นนะคะประมาณ1 ชั่วโมงค่ะค่ะอีกรสหนึ่งนะคะจะเป็นรสคาราเมลค่ะตัวนี้นะคะแอลได้มาเป็นนมข้นหวานนะคะนมข้นหวานที่มันเป็นคาราเมลนะคะที่เขาทำมาเป็นคาราเมลแบบนี้นะคะสัดส่วนเท่าๆกันนะคะนี่เดี๋ยวเราจะมาประยุกต์นะคะก็มีตัวนมข้นหวานที่เป็นคาราเมลนะคะแล้วก็แอลก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะนะเราจะทำรสซัลเต็ดคาราเมลกันนะคะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เกลือนะคะก็นี่ค่ะผงโกโก้ค่ะใส่ลงไปเลยสัดส่วนเหมือนเดิมนะคะ2:1ค่ะนี่แหละแอลก็จะคนค่ะตัวนมข้นหวานแล้วก็เอาไปวอร์มก่อนนะเอาไปอุ่นก่อนมันจะได้ละลายเร็วค่ะหอมมากตัวคาราเมลนี่หอมมากๆเลยค่ะทำง่ายเมื่อกี้แอลชิมไปแล้วนะคะอร่อยทำง่ายนะคะส่วนผสม2 อย่างเองเราก็จะได้เป็นช็อกโกแลตทัฟเฟิลแล้วนะคะง่ายๆค่ะถ้าสัดส่วน2:1นี้ก็คือมันจะหนึบนะคะหนึบมากเลยแหละนะมันจะคนค่อนข้างยากนิดนึงนะคะแต่เราใจเย็นๆค่ะเราใจเย็นๆนี่เริ่มเป็นแล้วค่ะว้าวหอมมากๆคือคาราเมลใครชอบคาราเมลต้องทำหอมมากๆนี่ค่ะเห็นไหมคะเราก็จะได้เป็นก้อนประมาณนี้แหละแล้วเราก็จะเอาไปใส่พลาสติกเนาะใส่ถุงพลาสติกแล้วก็แรปนะคะแล้วเราจะเอาไปใส่ตู้เย็นเนาะเราจะได้มาปั้นกันนะคะอันนี้หอมมากๆเลยค่ะทำง่ายมากเลยนะทำง่ายมากชิมซินี่นะคะเดี๋ยวขอชิมหน่อยอร่อยคุณฟังเสียงตอนที่แอลเคี้ยวนะมันหนึบให้อร่อยอร่อยมากเลยว้าวอันนี้อร่อยมากโอเคเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวแอลจะไปแรปนะคะแรปแล้วก็ใส่ตู้เย็นนะคะนี่ค่ะกลิ่นไหมคุณเอ้ยหอมกลิ่นหอมมากมันหนึบจริงๆค่ะหนึบหนับเลยแหละเคี้ยวเพลินเลยแหละอะประมาณนี้นะคะแล้วก็นี่ค่ะทำแบบนี้มันจะได้แบบว่านวดง่ายมันจะได้เป็นอันนี้จะเหมือนช็อกบอลแล้วนะคะนี่นะคะนวดนิดหน่อยนี่นะแล้วนวดให้มันแบบไม่ต้องชิ้นจะได้ขนาดเท่ากันนี่นะคะชิ้นมันจะได้ขนาดเท่ากันเวลาที่เราตัดมันจะได้ง่ายเนาะเวลาที่เราเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวแอลจะเอาไปใส่ตู้เย็นนะคะประมาณ1 ชั่วโมงค่ะอันนี้คือครบ1 ชั่วโมงแล้วนะคะก็เอาออกมาประมาณนี้นะคะเดี๋ยวแอลจะตัดตัวนี้จะตัดเป็น4 เหลี่ยมนะคะก็ก่อนที่จะตัดเป็น4 เหลี่ยมนะคะเราโรยโกโก้ก่อนค่ะโรยโกโก้ทั้ง2 ด้านเลยนะคะ
ค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะเห็นไหมคะแล้วเราก็จะตัดนะคะก็ขนาดพอดีคำนะคะก็ประมาณก้อนละประมาณแค่นี้เนาะไม่ต้องก้อนใหญ่มากนะคะก้อนเดี๋ยวมาร์กไปก่อนนี่มาร์กไปแล้วนะคะเราก็ตัดเลยค่ะกดลงไปตรงๆนี่แหละค่ะประมาณนี้นะคะนี่เดี๋ยวอันนี้เอาวางไว้ก่อนนะแล้วก็ทีนี้ก็ตัดให้มันเท่าๆกันขนาดเท่าๆกันนะคะนี่เรียบร้อยเห็นไหมคะก็จะได้เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะแล้วก็จากนั้นนะคะเราก็คลุกช็อกโกแลตค่ะส่วนตัวนี้นะส่วนตัวนี้เราก็เอามาหมุนเป็นก้อนกลมทำเป็นก้อนกลมซะนะคะก็ใส่ถุงมือนิดเนาะใส่ถุงมือจะได้ไม่เลอะนะคะนี่นะก็คลึงเป็นก้อนกลมค่ะมันหนึบหนับแล้ววะค่ะเนี่ยนะคะนี่เราก็จะได้คลึงเป็นลักษณะก้อนกลมแบบนี้นะคะแล้วก็ง่ายๆเลยนะคะเอาไปคลุกในผงโกโก้นะคะเดี๋ยวอันนี้เราจะมาทำทีหลังเลยอาจจะไม่บอกวิธีคลุกนะคะนี่นะคะเราก็เอาผงโกโก้ค่ะใส่ในถ้วยลักษณะประมาณนี้เอาช็อกโกแลตลงไปแล้วก็กลิ้งค่ะนี่เห็นไหมคะก็จะได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็หยิบออกมาใส่จานเรียบร้อยนะคะแล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะก็ง่ายๆนี่ค่ะเราก็จะคลุกแบบโกโก้เนี่ยค่ะทั้ง3ด้านทั้ง4ด้านให้ครบเลยนะคะก็เดี๋ยวเอาจะมาเรียงไว้ก่อนนะคะเห็นไหมคะคลุกเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเอาไปเรียงนะคะแล้วเราก้อนประมาณนี้นะคะแล้วก็นี่ค่ะมันจะได้ขนาดเท่าๆกันนะคะถ้าเกิดเราตัดประมาณนี้เนาะก้อนนี้อาจจะใหญ่ไปนิดนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะชิมนี่ประมาณนี้ทำกินเองนะคะนี่ก้อนนี้เล็กนิดนึงอยู่เห็นไหมคะได้อยู่เนาะ
เร็วขึ้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปหากล่องเนาะมาใส่นะคะนี่ใส่พร้อมกันไปเลยนะคะแล้วก็เบาๆนะคะเรียบร้อยโอ้โหน่ากินมากเลยหนุบหนับ